ครับผมนายอำนวยกลิ่นอยู่นายกสมาคมคนพิการผู้ค้าสลากประเทศไทยวันนี้เราเดินทางมาด้วยรถไฟฟ้าสาธารณะแล้วผมก็มาต่อรถไฟฟ้าสายสีม่วงมาลงที่สถานีนนทบุรี1ก็สะดวกสบายดีทุกๆประการไม่ว่าจะเป็นการเชื่อมต่อตอนที่เราต้องต่อรถก็มีเจ้าหน้าที่บริการเราดูแลเราเสมือนเป็นญาติเป็นมิตรเป็น VIP จริงๆค่าโดยสารก็ไม่เสียบริการก็ดีต้องขอโอกาสนี้ขอบคุณทางบริษัทรถไฟฟ้าเป็นอย่างยิ่งที่ให้บริการพวกเราเป็นอย่างดีแม้ว่าเราจะเป็นคนพิการผมเองมีประสบการณ์ไปต่างประเทศมาเช่นไปญี่ปุ่นไปอเมริกาแม้ว่าบริการของเขาจะดีอย่างไรก็ตามแต่สำหรับคนพิการแล้วผมว่าสู้บริการของไทยไม่ได้ครับสู้บริการของรถไฟฟ้าบริการสาธารณะของไทยเนี่ยสู้ของเราไม่ได้จริงๆอันนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณด้วยความสำนึกในความกรุณาและน้ำใจของท่านขอบคุณครับเรามาต่อสัญญาที่สำนักงานสลากตรงสนามบินน้ำเนี่ยครับแล้วก็ผมก็มีทีมงานมารับต่อนั่งด้วยรถไฟฟ้าฟอร์มวันเป็นรถยนต์ซึ่งขณะนี้กำลังเริ่มเข้ามามีใช้ในประเทศเรามาต่อสัญญาที่สำนักงานสลากตรงสนามบินน้ำเนี่ยครับเรานำเอกสารมาจำนวนมากหลายลังทีเดียวแล้วก็มีคนพิการที่เป็นองค์กรที่จะมาต่อสัญญาในวันนี้เป็นพันองค์กรด้วยกันขอบพระคุณครับ